ตัวที่อยากได้แกะกล่องสุ่มคีย์แคปสตารี่บนเครื่องบินแล้วก็เพิ่งได้มาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ในฮอลลีวูดโฮเทล89 นาฬิกาฮ่องกงก็มา450อยากแกะมากแต่เวลาที่เราแกะที่แปลกๆเนี่ยมันจะได้ตัวที่เราแกะได้แต่ที่เราบอกอันนี้เพราะว่าอันนี้กล่องหนักที่สุดหวังว่าจะเป็นซีเคร็ตไม่ก็ตัวข้างล่างตื่นเต้นแบบไม่ดูการขาดกันว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้ไม่ใช่ตัวที่อยากได้แต่ก็โอเคได้เป็นตัวนี้ I'm ready เข้าเสียงอันนี้เป็นบูสวิตตัวนี้เป็นลายแบบดาวเสาร์ถ้ากับว่าเดี๋ยวมาข้างหน้าซื้ออีกตัวหนึ่ง